ถ้าไม่ไปไหนก็อยู่ด้วยกันเลยลูกอยู่ด้วยกันเลยนะอยู่ด้วยกันเลยเนี่ยอยู่ด้วยกันเลยเห็นไหมเราเป็นเพื่อนกันแล้วน้องไม่กลัวหมามิเห็นไหมน้องไม่กลัวเลยน้องไม่กลัวแม่เบนเลยเห็นไหมจับง่ายด้วยเอ้ยให้จับแล้วเห็นไหมเนี่ยเราเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมคนมีความสุขก็แบบนี้แหละนะลูกเนาะหนูก็มีความสุขหนูรอดชีวิตแม่ก็มีความสุขที่แม่ช่วยเหลือหนูให้รอดพ้นจากภัยอันตรายนะไปถ้าไม่ไปไหนก็อยู่นี่แหละลูกที่นี่อาหารกินเยอะแยะมดก็เยอะแมลงก็เยอะ